คุณครูพันชัยค่ะการแสดงในชื่อชุดว่า A Million Dream ความฝันเป็นล้านถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงของเราด้วยค่ะ
สียงปรบมือดังๆให้กับชุดการแสดงของนักเรียนในพิธีเปิดนะครับเป็นนักเรียนในโครงการนักเรียนพิเศษ MEP สง่าสวยงามนะครับสุดยอดเลยนะครับ